สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพวาดที่เชื่อว่าหลายคนเห็นปุ๊บต้องร้องอ๋อทันที The Persistence of Memory หรือชื่อไทยความทรงจำอันยืนหยัดนะคะของซาลวาดอร์ดาลีปี1931ภาพนาฬิกาเหลวๆอันนั้นแหละค่ะที่กลายเป็นแบบไอคอนของลัทธิเหนือจริงหรือ Surrealism ไปเลยข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากการวิเคราะห์ตัวภาพเองแล้วก็บริบทต่างๆรอบตัวศิลปินด้วยค่ะเป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจให้ลึกขึ้นอีกนิดว่าไอ้เจ้าภาพที่ดูแปลกๆแต่ดังมากเนี่ยมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่ทำไมต้องนาฬิกาละลายทำไมต้องวิวแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยนะคะครับผมสิ่งหนึ่งที่ทำให้แปลกใจตั้งแต่แรกเลยนะคะคือขนาดจริงของภาพนี้เล็กนิดเดียวเองนะคะประมาณ24คูณ33เซนติเมตรเองเล็กกว่ากระดาษ A4 อีกค่ะการที่มันเล็กๆแบบนี้เนี่ยทำให้เวลาเราดูเหมือนกับเรากำลังแอบมองเข้าไปในหน้าต่างสู่โลกส่วนตัวหรืออาจจะแบบโลกแห่งความฝันของดาลีเลยก็ได้นะคะใช่ครับขนาดที่เล็กเนี่ยมันสร้างความรู้สึกใกล้ชิดมากๆเลยซึ่งก็น่าสนใจนะเมื่อเทียบกับพลังของภาพที่มันส่งผลกระทบไปกว้างมากแล้วถ้าพูดถึงบริบทภาพนี้วาดขึ้นช่วงต้นทศวรรษ1930นะครับซึ่งเป็นยุคที่แบบยุโรปกำลังปั่นป่วนพอสมควรเลยทั้งเรื่องการเมืองเศรษฐกิจที่มันผันผวนมากๆบรรยากาศมันคุกรุ่นก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะครับดาลีเองก็ตอนนั้นเพิ่งย้ายจากสเปนไปปารีสแล้วก็เข้าไปคลุกคลีกับกลุ่มศิลปินซีเรียลิสต์ที่นั่นพอดีเลยอ๋อค่ะแล้วชีวิตส่วนตัวของดาลีเองนี่ส่งผลกับงานเขาขนาดไหนคะเห็นว่าเขาได้รับอิทธิพลจากแนวคิดจิตวิเคราะห์ของฟรอยด์เยอะมากๆเลยโอ้มากเลยครับโดยเฉพาะเรื่องความฝันจิตไร้สำนึกความปรารถนาลึกๆที่อาจจะถูกกดเก็บไว้อะไรแบบนี้ดาลีเขาสนใจเรื่องนี้มากแล้วก็พยายามดึงเอาภาพจากจิตไร้สำนึกของตัวเองออกมาคือเขาผสมผสานความสนใจในเรื่องส่วนตัวมากๆเลยนะอย่างความกังวลปมทางเพศหรือแม้แต่ความทรงจำวัยเด็กที่บ้านเกิดเขาที่คาตาโลเนียเอามาผสมกับเทคนิคการวาดภาพแบบคลาสสิกที่เน้นความสมจริงมากๆซึ่งมันเป็นการผสมผสานที่ดูแปลกแต่ก็ทรงพลังมากครับ การผสมความสมจริงกับเรื่องเหนือเรื่องนี่เองที่เป็นเหมือนหัวใจหลักของ Surrealism เลยใช่ไหมคะถูกต้องครับ Surrealism ก็คือความพยายามจะเชื่อมโลกแห่งความจริงกับโลกแห่งความฝันเข้าด้วยกันเพื่อปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ออกจากข้อจำกัดของเหตุผลนะครับแต่สิ่งที่น่าทึ่งมากๆในตัวดาลีคือวิธีการที่เขาเรียกว่า paranoid critical method หรือถ้าแปลตรงๆก็วิธีวิพากษ์แบบหวาดระแวง โหชื่อฟังดูน่ากลัวนิดๆนะคะมันคืออะไรเหรอคะวิธีนี้ครับคือมันคือการที่ดาลีจงใจสร้างสภาวะให้ตัวเองเห็นภาพซ้อน หรือว่าตีความสิ่งต่างๆในลักษณะที่มันแบบกำกวมสองแง่สองงาม คล้ายๆกับอาการหวาดระแวงอะครับเพื่อให้เกิดภาพหรือไอเดียที่ไม่คาดฝันขึ้นมาในหัว แล้วเขาก็จับเอาภาพเหล่านั้นแหละมาวาดด้วยฝีมือการวาดที่เก่งมากๆของเขา ผลที่ได้ก็คือภาพที่ดูสมจริงนะแต่เนื้อหาข้างในมันกลับบิดเบี้ยวเหนือจริงเหมือนฝันทำให้เรารู้สึกพิศวงหรือที่เขาเรียกว่า uncanny นะครับเหมือนเห็นอะไรที่คุ้นเคยแต่มันผิดที่ผิดทางไปหมดอ๋อเข้าใจแล้วค่ะเหมือนจงใจให้ตัวเองเห็นภาพแปลกๆแล้ววาดออกมาทีนี้มาถึงสัญลักษณ์ที่เด่นที่สุดในภาพเลยค่ะนาฬิกาเหลวไหลพวกนี้ตกลงมันสื่อถึงอะไรกันแน่คะเห็นบางคนบอกว่าเกี่ยวกับทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ด้วยครับอันนั้นเป็นการตีความที่ค่อนข้างแพร่หลายเลยว่านาฬิกาที่มันดูอ่อนเหลวยืดหยุ่นได้เนี่ยมันสะท้อนแนวคิดเรื่องเวลาที่เป็นสัมพัทธ์ไม่ได้ตายตัวไม่ได้เที่ยงตรงเหมือนที่เราเข้าใจกันตามกลไกนาฬิกาทั่วไปดาลีเองก็เคยพูดติดตลกนะว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเนยแข็งแคมเบอร์ที่มันกำลังละลายในแดด อ้าวเหรอคะ ครับแต่ว่านัยยะสำคัญจริงๆก็คือมันอาจจะแสดงให้เห็นว่าเวลาในมิติของจิตไร้สำนึกหรือในความฝันเนี่ยมันยืดได้หดได้ไม่ได้เป็นเส้นตรงไม่ได้เดินเป็นจังหวะตายตัวเหมือนเวลาตามนาฬิกาปกติที่เราใช้กันนะครับน่าสนใจมากค่ะ คือเวลาในฝันมันไม่เหมือนเวลาในชีวิตจริง แล้วองค์ประกอบอื่นๆล่ะคะ อย่างทิวทัศน์ที่ดูแห้งแล้งมากๆในภาพ อันนั้นคืออะไรคะ อ๋อทิวทัศน์นั้นได้รับแรงบันดาลใจจากบ้านเกิดของดาลีครับที่พอร์ตลีกยาดเป็นชายฝั่งในแคว้นคาตาโลเนียซึ่งมีลักษณะเป็นโขดหินแห้งๆหน่อยมันก็เลยเป็นทั้งภาพแทนของสถานที่จริง
แล้วก็อาจจะเป็นภาพแทนของสภาวะจิตใจที่มันดูว่างเปล่าโดดเดี่ยวหรืออาจจะเป็นพื้นที่ในความทรงจำก็ได้ส่วนต้นมะกอกแห้งตายที่อยู่บนแท่นสี่เหลี่ยมทางซ้ายมือนะครับอันนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นสัญลักษณ์ของความตายการเสื่อมสลายหรือว่าการเวลาที่มันผ่านไปแล้วรูปทรงแปลกๆที่เหมือนใบหน้าคนกำลังหลับอยู่ตรงกลางภาพล่ะคะที่ดูเหมือนจะละลายเหมือนกันอันนั้นคือครับอันนั้นนะครับมักจะถูกตีความว่าเป็นเหมือนภาพเหมือนของดาลีเองในสภาวะที่กำลังหลับหรือว่าอยู่ในความฝันการที่มันดูอ่อนปวกเปียกหลอมละลายก็อาจจะเชื่อมโยงกับธีมเรื่องความอ่อนแอความไม่มั่นคงทางเพศหรือการสูญเสียตัวตนในโลกแห่งความฝันซึ่งเป็นเรื่องที่ดาลีเขาสนใจอยู่บ่อยๆแม้แต่ดีเทลเล็กๆอย่างมดที่เราเห็นกำลังไต่ตอมนาฬิกาสีส้มเรือนเดียวที่ไม่เหลวนะครับอันนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดาลีใช้บ่อยเหมือนกันสื่อถึงความเสื่อมสลายความตายความเน่าเปื่อยอะไรทำนองนั้นโหจริงด้วยค่ะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็มีความหมายซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยแล้วเรื่องเทคนิคการวาดล่ะคะการใช้แสงใช้สีมีอะไรน่าสนใจบ้างคะครับเรื่องเทคนิคก็น่าสนใจดาลีเขาใช้แสงที่ดูเหมือนเป็นช่วงพลบค่ำหรือไม่ก็ใกล้รุ่งเช้าสร้างบรรยากาศที่มันดูลึกลับมันฝันหน่อยแสงเงาที่ตัดกันชัดเจนแล้วก็ทอดยาวมันก็ยิ่งเสริมความรู้สึกเหนือจริงเข้าไปอีกส่วนสีที่ใช้เนี่ยจะคุมโทนนะครับส่วนใหญ่เป็นโทนสีน้ำตาลสีทองของพื้นดินโขดหินตัดกับสีฟ้าของน้ำทะเลแล้วก็ทองฟ้าด้านหลังทำให้ภาพมันมีมิติส่วนตัวนาฬิกาเองก็จะใช้สีที่ต่างออกไปเช่นสีฟ้าซีดๆหรือมีสีส้มอยู่เรือนหนึ่งเพื่อให้มันเด่นขึ้นมาจากพื้นหลังแล้วก็การจัดองค์ประกอบภาพถึงแม้เนื้อหาจะดูแปลกๆวุ่นวายแต่การจัดวางนี่สมดุลมากนะครับมีการใช้เส้นนำสายตาอย่างขอบแท่นสี่เหลี่ยมหรือแนวชายฝั่งมีหน้าผาทางขวาเพื่อช่วยสร้างความลึกการวางตำแหน่งนาฬิกาแต่ละเรือนก็เหมือนนำสายตาให้เรามองไปทั่วภาพไม่ได้กระจุกอยู่แค่จุดเดียวและถึงแม้ว่าจะเป็นภาพเหนือจริงนะเขาก็ยังใช้หลักทัศนียภาพหรือ perspective แบบเรเนซองส์ที่ค่อนข้างแม่นยำเลยทำให้ฉากที่ดูเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันกลับมีความน่าเชื่อถือขึ้นมาอย่างน่าประหลาดเหมือนกันฟังดูแล้วสั่งดูแล้วล่ะ The Persistence of Memory นี่มันไม่ใช่แค่ภาพนาฬิกาละลายเท่ๆสวยๆอย่างเดียวนะคะแต่มันคือการสำรวจเรื่องเวลาความทรงจำแล้วก็จิตไร้สำนึกผ่านสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนมากๆผสมกับเทคนิคการวาดที่แบบสุดยอดมากๆซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ผูกโยงอยู่กับชีวิตส่วนตัวของดาลีเองแล้วก็บรรยากาศของยุคสมัยนั้นด้วยนะคะเนี่ยถูกต้องเลยครับแล้วมันก็ทิ้งคำถามให้เรากลับมาคิดต่อได้เหมือนกันนะคือถ้าสัญลักษณ์ในภาพอย่างนาฬิกาเหลียวไหลหรือทิวทัศน์เวิ้งว่างเนี่ยมันเคยสะท้อนความรู้สึกไม่แน่นอนความกังวลของผู้คนในยุคของดาลีที่อยู่ท่ามกลางสงครามความผันผวนทางเศรษฐกิจแล้วในโลกปัจจุบันของเราล่ะที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลในรูปแบบใหม่ๆที่ต่างออกไปภาพนี้จะยังสามารถสื่อสารหรือสะท้อนความรู้สึกร่วมสมัยแบบไหนได้อีกบ้างหรือว่าความหมายของสัญลักษณ์พวกนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วตามกาลเวลาที่ผ่านไปก็น่าคิดนะครับ